ถามตอบเหมือนตอนแรกนะขั้นต้นนี่ต้องใช้ความคิดนะว่า อย่างที่เราได้ยินได้ฟังนั่นแหละนะอย่าหิวนะมันยังหิวอย่าเหนื่อยนะมันยังเหนื่อยนี่เบื้องต้นนะแต่สิ่งที่คำว่าพิจารณาขั้นสูงขั้นละเอียดสิ่งนี้เราไม่เคยได้ยินเลยซึ่งเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้รู้จักสภาวะแห่งขันธ์นี้อย่างรู้แจ้งการเห็นสภาวะแห่งขันธ์ด้วยสติและปัญญาปราศจากความคิดนึกนะเรียกว่าการสังเกตเห็นความจริงตามความเป็นจริงนะเห็นเลยมันจะเห็นด้วยความเป็นจริงเลยว่าทุกอนูเซลล์ทุกสภาวะแห่งเซลล์ทุกสภาวะแห่งการเกิดดับสิ่งนี้เราไม่เคยได้ยินหรอกเป็นการเฝ้าไอ้เราก็คิดกันต้องเป็นปัญญาที่ปราศจากความคิดเมื่อมีสติมีสมาธิเกิดการเห็นความจริงที่ปรากฏขึ้นตามสภาวะธรรมนั้นตัวนี้แหละที่คนมันติดกันนักหนาเนี่ยที่มันไม่เข้าไปสภาวะตัวนี้เพราะความเข้าใจว่าทำสมาธิอย่างเดียวไม่สามารถบรรลุธรรมได้นั่นคือคนเข้าใจผิดหากไม่มีสมาธินะเข้าไม่ถึงสมาธิความคิดทั้งหมดนะจะเป็นสังขารล้วนๆมีแต่สังขารล้วนเขาเข้าใจว่าสังขารไหมเป็นความเข้าใจเอาหมายเอาคาดหมายเอานะตีความเอานะเหมือนเราตีความเราได้ยินธรรมะสักข้อหนึ่งแล้วเรามาตีความขยายความตามความเข้าใจของเราเข้าใจแค่ไหนเราก็ตีความได้แค่นั้นเราไม่เคยหยุดตีความได้หรอกเมื่อไหร่ที่หยุดการตีความได้นั่นแหละจะเห็นความจริงเพราะการตีความทั้งหมดนั่นคือการปรุงแต่งทั้งหมดโดยมีสมบัติคือมาตรฐานของตนที่มีอยู่มีความรู้ของตนเป็นพื้นฐานในการตีความนั้นแต่ละคนจึงตีความไม่เหมือนกันไงสังเกตไหมทำข้อเดียวกันแต่เข้าใจไม่เหมือนกันเพราะผ่านการตีความไม่มีทางที่จะเข้าถึงคำว่าสักแต่ว่านะสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าสัมผัสนะหรือเรียกว่ารู้เฉยๆนี่จึงเรียกว่าพิจารณาเห็นไหมพิจารณาลองหยุดดูจะเห็นความจริงนะจะเห็นว่าการพิจารณาหรือการสังเกตสภาวะความจริงเห็นอารมณ์โดยปราศจากเสียงนะเห็นอารมณ์โดยปราศจากการปรุงแต่งนี่มันจะเห็นหมดเลยมันคนละอย่างกันเลยนะมีอีกไหมคำถามใครเดินไหมช่วยดูไหมได้ยินกันทั้งหมดกับนมัสการครูบาชัยครับผมขอเรียนถามว่าถ้าแบบนี้ใช้คำว่าคิดเองเองตามความเข้าใจของเราจะ
เขาเรียกว่าบรรยายถูกไหมครับ เหมือนที่โยมนะคำว่าคิดเอาเองเข้าใจเอาเองเนี่ยคือมันจะอยากให้เป็นไปตามสิ่งที่มันต้องการ อย่างที่โยมเคยมาถามครูบาว่านะช่วยนี้ช่วยทำนี่มันน่าจะดีกว่าดีกว่าเดิมอย่างเงี้ยคือเราจะมีเจตนาที่จะช่วยคนอื่นก็จริงอยู่นะแต่เราก็เข้าใจว่าเราจะทำได้ดีกว่าสิ่งที่เห็นอยู่นะคิดมันไม่จบหรอกเพราะมันมีเราเสมอถ้าจะเอาคิดประเภทนั้นนะเอาคนทำงานด้วยกันมา2 คนนี่ทะเลาะกันแล้วเพราะความเห็นต่างกัน อย่างเช่นการทำโครงหลังคาเนี่ยแต่ละคนก็มีประสบการณ์ต่างกันถูกไหมแล้วช่าง2 คนมาชนกันปุ๊บก็จะคิดเป็นคนละทางนั่นเรียกว่าตามประสบการณ์ตีความไปตามประสบการณ์นะมันถึงเกิดการเข้าว่าเข้าใจเอาเองคิดเอาเองแล้วก็ยึดในหลักการของตนนั้นถูกเมื่อยึดในหลักการของตนว่าตนนั้นถูกปุ๊บสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับสิ่งที่ตัวเองยึดก็ผิดก็จะผิดไปเลยเนี่ยเห็นไหมคิดเองเองนั่นแหละคือการปรุงแต่งแล้วถ้าเราไม่รู้ตัวว่าเราเข้าใจธรรมะผิดเหรอครับหรือเราคิดเองเองในความเข้าใจธรรมะของเราอย่างนี้ครับ มันก็เข้าใจไปตามประสบการณ์ของเราไงแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราเชื่อในความคิดของตนเองนะถ้าเราเชื่อในความคิดของตนเองนะนั่นแหละคือความยึดนะอย่างคนเชื่อในหลักการเมื่อไหร่ก็ตามเข้าไปยึดมั่นในหลักการนะย่อมมีคนที่เห็นต่างจากหลักการคนที่ยึดว่าการปฏิบัติแบบนี้ถูกสิ่งที่นอกเหนือจากสิ่งที่เขายึดจะผิดทันทีนั่นเขาเรียกว่ายึดในหลักการนะไม่มีทางเป็นกลางได้หรอกเพราะมันถูกตัวตนตัวนี้นะเป็นอัตตาเป็นตัวตนตัวนี้เป็นที่ตั้งนะคนที่เข้าถึงธรรมะนะคนที่เข้าถึงธรรมะเขาจะไม่ยึดมั่นถือมั่นในหลักการใดๆทั้งนั้นเขาจะเข้าใจว่าคนดีก็ถูกต้องคนไม่ดีก็ถูกต้องเขาจะไม่อยากให้คนไม่ดีนั้นดีเขาจะไม่วุ่นวายเลยและจะไม่เกิดการตำหนิไม่เกิดการไปแทรกแซงคนเหล่านั้นไม่เลยนะจะไม่วุ่นวายด้วยแต่เขาจะเข้าใจว่านั่นธรรมชาติของเขานะเขาจะเข้าใจว่าเด็กเป็นอย่างนี้แหละนะเด็กมันก็ดื้อเป็นอย่างนี้แหละเด็กมันจะซนมันจะดื้อเขาก็จะเข้าใจเด็กโดยธรรมชาติของเด็กจะไม่วุ่นวายกับเด็กจะไม่อยากให้เด็กเป็นเหมือนเราเพราะเข้าใจว่านั่นคือธรรมชาติของเด็กผู้ที่เข้าถึงความจริงตามความเป็นจริงหรือเรียกว่าเข้าใจธรรมชาติของความจริงได้คนนั้นคือคนมีธรรมเมื่อคนมีธรรมจะไม่มองเห็นคนอื่นชั่วเลยนะจะไม่มองว่าผิดหรือถูกด้วยนะไม่มองว่าผิดหรือถูกจะไม่ยึดว่าถูกด้วยและจะไม่ยึดว่าผิดด้วยนะแม้แต่ผิดเขาก็เอาคนประเภทนี้จะมองหาประโยชน์อย่างเดียวประโยชน์เพียงเล็กน้อยเขาก็หาได้นี่คือคนที่มีสติมีปัญญาเป็นคนฉลาดมีธรรมนะมันลึกซึ้งนะมันไม่ใช่เอาถูกต้องมาวัดกันนะธรรมะนี่มันละเอียดลึกซึ้งนะหากคนที่เข้าใจธรรมะนี่จะยิ้มรับได้ทุกสถานการณ์จะไม่วุ่นวายกับคนที่ทำผิดนะแต่เห็นอกเห็นใจคนทำผิดด้วยซ้ำไปหรือว่าเป็นผู้ที่ให้โอกาสบุคคลอื่นเสมอนะจะเข้าใจบุคคลอื่นเสมอเพราะนั่นคือธรรมชาติของเขานะเป็นธรรมชาติแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่อยู่ในศีลธรรมหรือไม่อยู่ในศีลทั้งลักทรัพย์ทั้งพูดปดทั้งกอบโกยแล้วเราจะให้ระวางจิตยังไงครับพระพุทธองค์ก็บอกว่าอย่าคบคนพาลนี่ถูกไหม 1ไม่คบคนพาล2คบบัณฑิตไม่ใช่เหรอถ้ารู้ว่าเขาไม่ดีค
บเขาแล้วนะอยู่กับเขาแล้ว จะเป็นภัยแล้วก็อย่าไปคบสิดังที่คำพระพุทธเจ้าบอกไม่คบคนพาลเห็นไหมถ้าไม่ได้บอกว่าต้องคบทุกคนนะท่านไม่ได้สอนธรรมะให้ทุกคนด้วยท่านไม่ได้สอนธรรมะให้กับทุกคนฟังไว้ให้ดีนะท่านสอนให้เฉพาะคนที่พร้อมจะรับธรรมของพระพุทธองค์เท่านั้นไม่ใช่จะไปบอกได้ทุกคนนะเขานั่งกินเหล้าอยู่ไปสอนธรรมะเขาเลยเขาจะขวดเหล้าเคลี้ยงเอาดิจริงไหมคนกำลังเก็บเห็ดอยู่เนี่ยโยมมานี่ก่อนมาฟังเทศก่อนคนกำลังเก็บเห็ดอยู่มันจะเป็นไปได้เหรออย่าเข้าใจว่าเราจะช่วยคนในทั้งโลกมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางหนึ่งเลือกคบเฉพาะบัณฑิตเท่านั้นคนพาลอย่าไปคบหากหาบัณฑิตไม่ได้ก็คบกับตนเองทำตนเองให้เป็นบัณฑิตนะมันมีอยู่สองนัยยะนะในสิ่งที่พระพุทธองค์พูดนัยยะแรกคือบุคคลรอบตัวบุคคลรอบตัวเราเนี่ยคำว่าไม่คบคนพาลคือบุคคลภายนอกแต่ความเป็นจริงนัยยะที่สองเป็นเรื่องของจิตไม่คบคนพาลคือจิตใจเราเนี่ยอย่าให้มันเป็นคนพาลให้คบบัณฑิตคือสร้างใจตัวเองให้เป็นบัณฑิตมันมีอยู่สองนัยยะนะมันมีความละเอียดลึกซึ้งเข้าไปอีกนะทั้งสองนัยยะนี้ต้องบริบูรณ์ด้วยนะเข้าใจไหมครับงั้นกราบถามนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเป็นทางโลกโอเคละเราจะยกพุทธพจน์ว่าอเสวนาจะพาลานังใช่ไหมครับเอตมังคลมุตตมังแต่ในความเป็นงานสมมุติว่างานเนี่ยเราต้องรับผิดชอบนะครับแล้วเราก็ต้องใช้ปัจจัยซื้อของโน่นนี่นั่นเพื่อมาประกอบให้มันภารกิจมันลุล่วงคำถามคือว่าถ้าคนสองคนหรือทีมช่างคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วได้ข้อสรุปที่1+1เป็น-5สมมุติโอ้ยมันก็เจ๊งกันหมดแหละงั้นน่ะแล้วแบบเนี้ยที่ไหนแล้วมันจะต้องแก้ปัญหายังไงหรือไปคุยแก้อะไรนะเรื่องของโลกก็ทำไปตามโลกสิกฎหมายของโลกก็มีความฉลาดของโลกแต่ละคนก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอนะคนที่ทำธุรกิจเขาก็รู้ว่าคนทำยังไงถูกไหมคนที่เป็นเจ้าของบริษัทก็รู้ว่าควรทำยังไงถ้าไม่มีสติปัญญาก็เจ๊งไปมันแค่นั้นนะมันไม่มีทางที่จะตกลงกันได้อย่างอะไรนะ1+1เป็น-5อย่างเงี้ยนะพวกนี้ต้องเอาไปฆ่าทิ้งอย่าให้มาทำงานถ้าเป็นครูบามีลูกน้องงี้นะครูบาฆ่าทิ้งนะเพราะอะไรนะมันเพี้ยนนะเราเป็นผู้บริหารเป็นผู้คุมงานเราก็ต้องรู้จักถูกไหมอันนี้มันเป็นเรื่องของโลกนะเป็นความฉลาดของโลกแล้วแต่คนจะหาสมบัติทั้งหมดมันเป็นของโลกมันอยู่บนโลกไปนี่แหละมันจะเวียนไปที่ไหนก็อยู่บนโลกไปนี่นะคนที่ฉลาดหาจะไม่ว่าจะฉลาดโกงหรือฉลาดด้วยคุณงามความดีก็คือความฉลาดในการหาสมบัติของโลกมันไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะมันว่าเรื่องของทุกข์นะพวกนั้นยังไงมันก็ทุกข์เอาสิมันมีเรื่องผลประโยชน์ยังไงก็ทุกข์ต่อให้ทำธุรกิจเป็น100 ล้านพันล้านหมื่นล้านนะเมื่อไหร่ก็ตามมีเรื่องผลประโยชน์ทุกหมดแหละนะเพราะโลกเป็นอย่างนั้นไม่เชื่อไปถามพวกที่ทำธุรกิจหลักพันล้านหมื่นล้านดูสิเห็นแต่วิ่งหาธรรมะกันหมดเลยเห็นไหมมันเป็นเรื่องของโลกทั้งนั้นแหละพวกนี้น่ะมันไม่ใช่ธรรมะธรรมะของสวนโลกเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อดับทุกข์เข้าใจไหมมีใครถามอีกไหมมันอาจจะมันหน่อยนะเครื่องกำลังติด มีครั้งหนึ่งนะมีครั้งหนึ่งมีพระหมู่คณะท่านไปหาที่กุฏิไปเล่าสภาวะทำให้ครูบาฟังนะ
ระรูปนั้นท่านบอกว่าท่านเนี่ยไม่โกรธไม่มีอารมณ์โมโหไม่มีอารมณ์โกรธพูดยังไม่จบนะตีนครูบาไปก่อนแล้วเร็วมากเลยไม่รู้เป็นไรมันดีดเป็นทันทีเลยนะดีดโดยไม่คิดด้วยเอาท่านบอกท่านไม่โกรธไงท่านไม่มีอารมณ์โกรธมันไปเลยนะบางทีคำพูดช่วยไม่ได้นะบางทีคำพูดอาจจะสอนคนไม่ได้แต่การชี้เขาเห็นอารมณ์ต่างหากจะทำให้เขารู้ว่ามันมีหรือไม่มีพูดยังไม่จบเลยไปแล้วดีดผึ่งเลยหงายหลังเลยล่ะพระรูปนั้นยิ้มแบบ ยิ้มแยงๆอ่ะ ก็จะคำว่ายิ้มแยงๆไหมแต่ท่านก็ไม่ได้แสดงความโกรธของท่านหรอกเนี่ยก็น่าจะคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีมากพระรูปนั้นแต่ท่านก็ยิ้มแยงๆแต่แววตาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามรอยยิ้มบางทีคำพูดนี่ไม่สามารถที่จะสอนได้เขาบอกว่าเขาไม่โกรธแล้วก็เลยทดสอบดูแค่นั้นเองมันก็ไปของมันนะอัตโนมัติเลยไม่ได้คิดเลยเปี้ยงไปเลยบางทีคำพูดกิริยาเนี่ยเป็นคำพูดเหมือนกันธรรมะมันจะมีการพูดในหลายรูปแบบทั้งใช้ปากพูดและใช้กายพูดยิ่งคนที่อยากให้ครูบาชมนี่นะครูบาจะชมใครต้องได้รับอย.เท่านั้นโยมบางคนนี่มาบอกครูบาเจ้าขาหนูไม่ทุกข์เลยเงี้ยหนูไม่มีความทุกข์เลยนี่มีแต่ความสุขมีแต่ธรรมะบอกอย่ามาตอแล้วครูบานะครูบาด่าหนูก็ไม่ทุกข์บอกครูบายืมเงินสัก50,000หน่อยแล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้ด้วยนะ QR code โอ้ทีนี้เริ่มทุกข์แล้วทีเดียวเห็นไหมมันยังไม่มีเหตุมากระทบเฉยๆหรอกเนี่ยบางทีจี้ไม่ถูกจุดอ่ะบางทีเราด่าเขาเตรียมใจไว้แล้วว่าเราต้องด่าแน่นอนเขาก็เลยไม่โกรธเพราะเขาเตรียมใจไว้แล้วว่าเราต้องด่าแล้วก็ต้องเปลี่ยนวิธีมั่งอ่ะบอกมายืมเงินสัก50,000ยื่นโทรศัพท์พร้อมกับ QR code ให้ด้วยเริ่มทุกข์แล้วไอ้นี่เริ่มแล้วก็จะเสียเงิน มันมีหลายวิธีนะเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะ มาถามมาหมดเวลาเลยไม่ให้ถามนะลงเวทีนี่คือลงเลยนะเอาไม้ให้หน่อยเด้อครับครูบาครับพอดีผมป่วยเป็นเส้นเลือดสมองทีนี้มีวันหนึ่งผมพื้นทั้งตัวเลยแล้วผมเข้าห้องICUผมพยายามหายใจไม่ออกนะครับนึกหน้าหลวงตาเป็นหน้าผีขึ้นมาเลยผมเลยเปลี่ยนมาดูลมหายใจไม่ทราบว่าผมทำถูกไหมครับ มันเป็นอะไรนะ เส้นเลือดสมองตีบครับทีนี้ผมรู้ตัวว่าจะเสียชีวิตคือหายใจไม่ออกผมพยายามนึกหน้าหลวงตาแต่มันเป็นภาพผีขึ้นมาผมเลยเปลี่ยนมาดูลมหายใจอยากทราบว่าผมทำถูกไหมครับถูกการตายไปพร้อมกับลมหายใจนี่เนี่ยจะพบอสังขตะเป็นการวางจิตที่ดีที่สุดนะบุคคลใดเจริญอานาปานสติบริบูรณ์แล้วอานิสงส์7ประการบุคคลที่เจริญอานาปานสติจนบริบูรณ์แล้วคำว่าบริบูรณ์นี่คือเป็นอัตโนมัติแล้วระหว่างที่มีชีวิตอยู่ย่อมเป็นอนาคาเข้าถึงความเป็นอนาคามี5จำพวกทีนี้ก็เหลือ2ใช่ไหมใคร
รั้งแรกนี่คือเป็นอนาคาและ5 ประเภทนะถ้าฝึกลมนี่นะฝึกดูลมนี่นะทำไมถึงว่าคนที่ฝึกอานาปานสตินี่จนบริบูรณ์แล้วเป็นพระอนาคามีอยากรู้ไหมอยากรู้ไหมว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะถ้าไม่พูดถึงพระโสดาบันพระสกิดาท่านไม่พูดเลยนะท่านพูดถึงพระอนาคาเลยนะเป็นพระอนาอย่างน้อยๆนี่เป็นพระอนาคามีนั่นว่าเลยมันเป็นพระอนาคามีได้ยังไงหนึ่งเมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ในลมนะจิตไม่มีเขาเรียกว่าไม่ส่งออกนอกนั่นเรียกว่าเข้าถึงความเป็นเอกคตาเป็นสมาธินะมโนกรรมก็ไม่ปรากฏฟังให้ดีนะมโนกรรมไม่ปรากฏหากมันมั่นอยู่ในลมแล้วมันจะเรียนรู้ทุกอย่างบนลมหายใจแม้แต่ความคิดที่ผุดขึ้นมาจะกลายเป็นสิ่งถูกรู้เราจะไม่เข้าไปหลงในความคิดนั้นมโนกรรมมันเกิดจากความคิดนั้นจึงไม่มีผลกับจิตผู้รู้นี่เพราะสติกับจิตนี้รวมเป็นหนึ่งตั้งเด่นเป็นสมาธิเขาเรียกว่าอนันตริยสมาธินั่นหมายความว่าบุคคลในเจริญอานาปานสตินี่บริบูรณ์นี่เท่ากับเป็นอนันตริยสมาธิเป็นสมาธิโดยบริบูรณ์นะอธิศีลบริบูรณ์เป็นศีลของพระอริยะไม่ใช่ศีลของปุถุชนศีลของปุถุชนรักษาได้เพียงแค่กายกับวาจาแต่ไม่สามารถรักษาใจได้แต่ศีลของพระอริยะคือเป็นผู้รักษาใจได้ด้วยคือพูดง่ายๆคือจิตนะจิตหรือสติเนี่ยหรือผู้รู้เนี่ยกับมโนหรือความคิดเนี่ยแยกกันเห็นความคิดเป็นความคิดผู้รู้เป็นผู้รู้ความคิดนั้นเห็นเป็นความคิดมันต่างจากการเข้าไปรวมกันนะเหมือนครูบาเห็นครูบาเป็นครูบาเนี่ยแล้วก็เห็นทุกคนเป็นคนอื่นบางมีทั้งคนดีคนชั่วถูกไหมเหมือนความคิดดีความคิดชั่วแต่ครูบาก็รู้ชัดว่านั่นเป็นคนอื่นเหมือนเรามีสติกำหนดรู้ชัดว่านั่นคือความคิดไม่ใช่เรามันเป็นแค่ความคิดเป็นเพียงสภาวะแห่งความคิดเท่านั้นผู้รับผลแห่งมโนกรรมนั้นไม่มีนะคุณสมบัติของพระโสดาบันจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะเริ่มตั้งแต่เห็นความคิดไม่ใช่เรานี่นะพระโสดาบันจึงเป็นผู้พ้นนะพ้นออกจากมโนกรรมได้นะแต่เพียงแค่ยังมีสมาธิไม่เสถียรยังไม่สามารถที่นะจะหยุดมโนกรรมได้แต่รู้เท่าทันมโนกรรมนั้นนะพระอนาคาเนี่ยจิตจะไม่ส่งออกนอกแล้วแต่ยังเหลือตัวตนนะยังเหลือตัวเองอยู่ในเมื่อเหลือตนเองย่อมมีคนที่ต่ำกว่าและสูงกว่าและเสมอตนก็ธรรมดาของผู้มีตัวตนต้องเป็นอย่างนั้นเห็นไหมว่าการดูลมการเฝ้าดูลมเนี่ยเป็นทั้งศีลนะเห็นไหมมีศีลบริบูรณ์อธิศีลด้วยเป็นสมาธิด้วยนะมีปัญญาอยู่นั้นเพราะรู้ว่าเมื่อจิตไม่ส่งออกนอกฟังให้ดีนะเมื่อจิตไม่ส่งออกนอกความทุกข์อันเกิดจากเหตุนั้นจะไม่มีจึงเป็นผู้ที่ไม่มีทุกข์แต่ยังเหลือตัวตนอยู่บาครับขอวิธีอัดตัวตนครับอานาปานสตินี่แหละฝึกให้ชำนาญเถอะฝึกให้มั่นนะฝึกให้มันเก่งเถอะฝึกจนมันสามารถมีอะไรก็กลับเข้าลมได้เขาเรียกว่ารู้ทางกลับบ้านเวลาความทุกข์เกิดนี่เราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนเพราะเราขาดสตินะทุกข์ถึงเกิดขึ้นมาได้นะคิดว่าทุกข์มันเกิดขึ้นมาเองหรือมันมีเหตุเอาทุกข์เกิดขึ้นเองไหมความคิดขึ้นมาก่อนครับทุกข์จะเกิดขึ้นเพราะมีเหตุให้มันเกิดเท่านั้นอยู่ดีจะให้มันเกิดขึ้นเองเป็นไปไม่ได้ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุทุกข์ก็มีเหตุในการเกิดเข้าใจไหมแต่เราไม่มีสติกำหนดเห็นทันเราไปเห็นตอนไหนตอนมันทุกข์แล้วแสดงว่าเราไปเห็นแต่ผลมันแล้วแต่เหตุเราไม่เห็นไงให้รู้เลยว่าสติเรายังไม่เต็มรอบจิตมันส่งออกตอนไหนไม่รู้เลยมันเผลอไปตอนไหนเผลอปุ๊บมันตัดสินแล้วมันมองเห็นปุ๊บมันตัดสินแล้วโดยเอามาตรฐานเอาความเข้าใจของตนเองเนี่ยไปวัดไปเทียบแล้วมันจะเกิดการเปรียบเทียบถ้ามันตรงกับความรู้ตนเองเยี่ยมมันว่าถูกแล้วถ้ามันไม่ตรงล่ะผิด
ไม่ถูก ทีนี้ก็เกิดความไม่พอใจในความไม่ถูกต้องนั้น เห็นไหมมันจะไปในลักษณะอย่างนี้แหละเพราะจิตมันส่งออกหรอกแต่มันส่งออกไปตอนไหนไม่ทันไงไม่ทันมันเลยไงนะหลวงปู่ดุลท่านยังพูดเลยว่ารู้ข้างนอกเป็นสมุทัยคำว่ารู้ข้างนอกคือจิตส่งออกนอกรู้ข้างนอกเป็นสมุทัยผลอันเกิดจากการส่งจิตออกนอกเป็นทุกข์นั่นว่าเห็นไหมผลมันย่อมเป็นทุกข์เพราะส่งจิตออกนอกกันแหละนะรู้ข้างในเป็นมรรคผลอันเกิดจากรู้อยู่ภายในเรียกว่านิโรธเห็นไหมเมื่อจิตไม่ส่งออกนั่นแหละเรียกว่ามรรคเรียกว่าเป็นผู้ไม่มีเหตุในเมื่อเหตุในการส่งจิตออกนอกไม่มีผลจึงไม่มีมันอยู่อย่างนี้จนรู้แจ้งรู้ว่าไม่มีอะไรเกิดจึงไม่มีอะไรดับเพราะการดูลมในนี้แหละนำไปสู่สิ่งนี้นะนี่แค่การดูลมแค่เพียงแค่เฝ้าดูลมหายใจเนี่ยอันนี้พูดถึงทำขั้นพ้นทุกข์นะไม่ได้พูดถึงเรื่องโลกนะอย่ามาเอาความเข้าใจว่ารู้แต่ลมจะบรรลุธรรมได้ยังไงรู้แต่ลมไม่คิดมันจะไปรู้อะไรอันนี้พูดถึงออกจากสภาวะแห่งความคิดแล้วพาออกจากสภาวะแห่งความคิดนึกแล้วออกจากความปรุงแต่งสังขารแล้วนะไม่ได้พูดถึงขั้นเบื้องต้นนะนี่พูดระดับมหาลัยต้องแยกฟังให้ดีผู้ใหม่อาจจะฟังยังไม่เข้าใจอย่าเพิ่งตัดสินเมื่อเราก็ตามเข้ามาตัดสินสิ่งที่ครูบากำลังพูดนั้นแสดงว่าตนเริ่มเป็นอย่างที่ครูบาแสดงเมื่อกี้แล้วเห็นไหมมีมาตรฐานของตนเองความเข้าใจของตนเองอยู่ประสบการณ์ในสิ่งที่จะเจอสิ่งเหล่านี้ยังไม่มีพอไม่มีปุ๊บก็จึงไม่รู้จึงเอามาตรฐานตัวเองไปตัดสินว่าไม่ตรงนะเหมือนคนที่ไม่เคยหยุดคิดได้เนี่ยบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกความคิดเป็นไปไม่ได้ที่คนจะหยุดคิดได้ธรรมชาติคนมันต้องคิดถูกธรรมชาติของคนมันต้องคิดคนที่ไม่คิดน่ะไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่สิ่งใดทั้งนั้นมันจึงไม่คิดอยากเป็นคนก็คิดไปดินะถ้าไม่อยากเป็นคนน่ะหยุดคิดการหยุดคิดต้องผ่านการฝึกเท่านั้นหนึ่งสมาธิต้องบริบูรณ์เท่านั้นเรียกว่าอนันตริยสมาธิการไม่คิดจะเหลือแต่ความรู้ที่มันเด่นอยู่ไอ้ความรู้ที่มันเด่นนี่มันเข้าสังเกตความจริงแล้วทีนี่เรียกว่าญาณทัศนะหรือปัญญาญาณที่ปราศจากความคิดนึกทีนี้มันจะเห็นความจริงตามธรรมชาติหรือสภาวะความจริงที่ปรากฏขึ้นโดยไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งนั้นนี่เรียกว่ารวมเป็นหนึ่งกับสัจธรรมนี่คือความเป็นหนึ่งกับสัจธรรมคือความจริงรู้ความจริงตามความเป็นจริงบุคคลใดเห็นความจริงตามความเป็นจริงได้บุคคลนั้นย่อมเป็นอิสระนะไม่ต้องคิดนึกอะไรเลยเห็นไหมวิธีคืออะไรอานาปานี่แหละฝึกให้มันชำนาญนี่ต่อให้ไม่รู้ธรรมะอะไรเลยรู้หลักแห่งอานาปารู้ดีชั่วนะคนเราต้องรู้ดีรู้ชั่วอยู่แล้วแต่จะแยกดีแยกชั่วได้ต้องสติตัวเดียวเท่านั้นนะถ้าไม่มีสติก็แยกดีแยกชั่วไม่ได้สติเท่านั้นสตินี่เป็นเครื่องดำเนินตั้งแต่ต้นยันท่ามที่สุดเลยตั้งแต่ต้นยันถึงที่สุดหรือพูดง่ายๆคือสติคือกัลยาณมิตรทั้งหมดของจิตนะสตินี้ต้องเป็นสัมมาสติที่ประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญาฟังให้ดีสติในที่นี้หมายถึงว่ามีศีลมีสมาธิมีปัญญาเรียกว่าสัมมาสติไม่ใช่มิจฉาสติอย่าเอาสติแบบตำราอย่าเอาสติแบบความเข้าใจแบบว่าแม้แต่โจรก็มีสติในการปล้นขโมยก็มีสติในการลักอันนั้นเขาเรียกว่ามิจฉาสติไม่ใช่สัมมาสติสัมมาสติต้องประกอบไปด้วยศีลสมาธิและปัญญาประกอบไปด้วยคุณงามความดีทั้งหมดนะเข้าใจไหมนี่เรียกว่าสัมมาสติเนี่ยตัวนี้คือกัลยาณมิตรทั้งหมดของจิตไอ้สติตัวนี้เราจะนำจิตเราอีกรวมไปทั้งศีลสมาธิและปัญญาเป็นหนึ่งรวมเข้าไปเป็นจิตสติกับจิตตัวนี้รวมเป็นหนึ่งเมื่อไหร่พุทธะก็แจ้งตรงนั้นแหละเอาสินะความบริสุทธิ์ความบริบูรณ์ก็แจ้งตรงนั้นแหละเอาสิมันจะเด่นอยู่ภายในนี่มันจะเด่นอยู่ข้างในนี่นะเด่นอยู่อย่างงี้นะที่นี่แหละนอนก็ไม่หลับคำว่านอนไม่หลับนี่คือหลับตานี่หลับฝันด้วย
นะนอนอยู่ท่าไหนก็รู้ นอนกลนก็รู้ แต่ว่าคนบ้าที่ไหนนะรู้ว่าตัวเองฝันรู้ว่าตัวเองนอนกลนนะมันประหลาดไหมล่ะจะพูดอย่างนี้ก็งงกันตาแตกแล้วแต่มันพอที่จะเทียบเคียงได้ บางทีเรายังรู้เลยว่าเราฝันอยู่ถูกไหมบางทีเรายังรู้เลยว่าเราโกนอยู่บางทีนะทั้งที่เราหลับอยู่เฮ้ยเราโกนอยู่นี่หว่าทั้งที่เราฝันอยู่เฮ้ยนี่กำลังฝันอยู่บางทีเรายังรู้ได้เห็นไหมทำไมมันจะไม่มีนะแต่มันเป็นอยู่ตลอดเวลา มันแปลกตรงนี้แหละนะถ้ามันตื่นเมื่อไหร่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครูบาครับ แล้วบางทีมันมีเหมือนกระแสไฟช็อตนี่คืออะไรครับมันเป็นสภาวะธรรมนะเป็นสภาวะหนึ่งที่กับกายเราเพราะว่ากายเราก็คือธรรมเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้นะอย่าไปสนใจมันปล่อยมันเป็นไปนะร่างกายเรามันดำเนินไปด้วยพลังงานนะถ้าไม่มีพลังงานก็คือศพตายนะร่างกายเราเนี่ยเราไปเน้นเอาเรื่องของสภาวะแห่งจิตดีกว่าการปฏิบัติธรรมเป็นการปฏิบัติแห่งจิตไม่ได้ปฏิบัติที่กายก็ดูแลไปตามเหตุตามปัจจัยนะอาบน้ำรักษาความสะอาดหิวให้มันกินง่วงให้มันนอนแต่เราอาศัยกายเนี่ยฝึกสติเพื่อเฝ้าระมัดระวังใจฝึกอบรมใจเพราะการปฏิบัติธรรมเป็นการปฏิบัติแห่งจิตเป็นเรื่องแห่งจิตวิญญาณนะเป็นเรื่องขัดเกลาจิตวิญญาณไม่ได้ปฏิบัติเพื่อขัดเกลากายนะแต่มันต้องอาศัยกายฝึกสติเมื่อมีสตินี่จะกำหนดเห็นซึ่งจิตวิญญาณนะเห็นนามธรรมหรือเรียกว่าเห็นจิตเห็นธรรมนะเห็นอารมณ์นั่นแหละอารมณ์เกิดในจิตนะไม่ได้เกิดในกายอารมณ์เกิดภายในจิตไม่ได้เกิดที่กายแต่แสดงออกมาทางกายเวลาโมโหนี่ร้อนไปหมดเห็นไหมมันไม่ได้เกิดที่กายนะบางทีกายร้อนแต่ใจสบายเพราะมันไม่ได้เกิดที่กายแต่มันเกิดที่ใจคือจิตเมื่อจิตเป็นยังแสดงออกมาทางกายเลยกายก็จะเริ่มร้อนเริ่มโอ้ยมันผิดปกติเอาดิมันผิดปกติเลยหน้าก็เริ่มแดงเนี่ยลมก็เริ่มออกหูด้วยทีนี้นะคอหัวนี่ร้อนไปหมดเห็นไหมมันเป็นเรื่องของจิตความเกลียดก็อยู่ในจิตนะไม่อยู่ที่กายเรื่องของใจล้วนๆความโลภก็เป็นเรื่องของจิตความกังวลก็เป็นเรื่องของจิตทุกอย่างเป็นเรื่องของจิตหมดเลยเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงจึงเป็นการปฏิบัติที่จิตศีลบริบูรณ์ที่จิตไม่ได้บริบูรณ์ที่กายหากหมายเอากายบริบูรณ์เนี่ยคือกายไม่ทำผิดแล้วมันเรียกว่าบริบูรณ์นะฟังให้ดีนะหนึ่งไม่พูดโกหกไม่พูดจาส่อเสียดดูหมิ่นยกตนข่มท่านหรืออะไรก็ตามไม่พาร่างกายนี้ไปทำความชั่วถ้าหมายเอากายกับวาจานี้เป็นความบริบูรณ์แห่งศีลครูบาจะพารักษาศีลณวันนี้เลยและบริบูรณ์ด้วยตัดแขนตัดขาเหลือไว้ข้างหนึ่งนะเหลือไว้ข้างหนึ่งเอาไว้ตักข้าวตัดลิ้นไม่เป็นพูดใส่ร้ายใครได้มันคงบริบูรณ์แหละนะมันคงบริบูรณ์แหละคงไม่ตกนรกแหละนะแต่มันเป็นเรื่องของใจต่างหากนะเคยเห็นคนนอนติดเตียงไหมโหแต่ใจนี่ไม่ได้มีศีลเลยนะใจคอยตำหนิคนนั้นด่าคนนี้ใครมาก็หงุดหงิดด่าไปหมดเลยทำคนอื่นเดือดร้อนไปหมดเลยเห็นไหมนะป้อนข้าวนี่ก็เนี่ยไม่เอาลูกก็เดือดร้อนหลานก็เดือดร้อนก็มียัดข้าวเข้าปากแล้วก็บ้วนออกมาก็มีนะถึงพูดไม่ได้นะเห็นไหมเพราะเป็นเรื่องของใจอย่างเดียวเลยไม่ใช่เรื่องของกายนะหากศีลจะบริบูรณ์ที่กายนี่นะรักษาง่ายมากเลยให้หมอไปฉีดยาเป็นอัมพาตซะนะจริงอันนี้พูดจริงๆนะมันคงบริบูรณ์จริงแหละนะว่านะมันไม่ใช่เรื่องของกายอย่างเดียวหลักหัวใจสำคัญคือเรื่องของใจเมื่อคุมใจได้กายคุมได้หมดเลย
กายไม่ไปหรอกถ้าใจมันไม่ไป เหมือนรถน่ะ ถ้าคนไม่ขับไม่มีทางวิ่งได้ เหมือนกัน จะไปซ้ายหรือไปขวา ก็เพราะคนขับเท่านั้น ร่างกายเราก็เหมือนกันนะเพราะจิตเป็นผู้สั่งการเท่านั้นนะกายก็เหมือนกับรถนั่นแหละจิตก็เหมือนกับคนขับรถนั่นแหละคนขับรถจะดีแค่ไหนก็ตามหากรถพังก็ไปไม่ได้เหมือนกัน เอาสิรถจะดีแค่ไหนก็ตามหากคนเมานี่ก็เละเหมือนกัน เอาสิไม่ต่างกันเลยเห็นไหมนะสำคัญคือต้องอบรมคนขับรถเชื่อไหมว่าคนขับรถคนเดิมเนี่ยเปลี่ยนรถขับมันก็ขับเหมือนเดิมมันเคยขับปื๊ดมันก็ขับปื๊ดคนเคยขับเร็วขับเร็วคนเคยขับนิ่มนวลไปขับคันไหนก็ขับนิ่มนวลเพราะคือมันอยู่ที่คนขับไม่ได้อยู่ที่รถเนี่ยนะมันอยู่ที่ข้างในใจนี่สะสมอะไรไว้ต่อให้เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติมันก็สร้างนิสัยเดิมคนที่มีการสละให้ทานเป็นนิสัยพวกนี้เกิดใหม่ปุ๊บก็มีนิสัยตัวนี้ต่อนะคนที่มีความโกรธความเกลียดเป็นนิสัยเกิดใหม่พวกนี้ก็มีนิสัยตัวนี้ต่อเห็นไหมสังเกตดูสิลูกเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่ละคนได้นิสัยมาไม่เหมือนกันแต่จะไม่หนีกันมากเพราะอะไรเพราะเรียกว่าบุญสัมพันธ์กรรมไม่ต่างกันเท่าไหร่ถึงจะกลับมาส่งในภพนี้ในสังคมแบบนี้ไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะยากที่จะสุดโต่งกันจริงๆนะมีไหมคำถามครูบาที่ไปดูเกิดดับนะครับ ดูตรงไหนครับ ดูอะไรนะดูการเกิดกันดับนะครับ เราจะถามดูตรงไหนครูบาตอบไม่ได้เราดูความคิดแล้วก็ดูวิธีเดียวเลยนะคือเราต้องเรียนรู้ลมก่อนเมื่อเราเรียนรู้ลมเราจะเห็นเองตัวนี้เราต้องศึกษาเองเพราะการเกิดดับมันมีทุกขณะเลยไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะโผล่ขึ้นมาก่อนนะรู้ตั้งแต่เวทนาเกิดเวทนาดับความคิดเกิดความคิดดับจนไปถึงสภาวะแห่งจิตเกิดจิตดับมันละเอียดลงไปลึกตามกำลังของสมาธิความรู้นี้จะเกิดขึ้นตามกำลังของสมาธิเท่านั้นเมื่อสมาธิละเอียดมากเท่าไหร่นะจะเห็นสภาวะอันละเอียดของจิตมากเท่านั้นละเอียดมากจนประหนึ่งว่าระยิบแดดที่มันกระพริบอยู่อะนะประหนึ่งฟองน้ำที่มันผุดขึ้นมากลมๆแล้วก็แตกปอกไปเคยเห็นเม็ดฝนที่มันตกกับน้ำแล้วมันเกิดเป็นฟองไหมฟองไหนเกิดฟองนั้นแตกหมดเลยไม่มีฟองไหนตั้งอยู่ได้นะก็จะเห็นทุกสรรพสิ่งเกิดทุกสรรพสิ่งดับครูบาไม่สามารถบอกได้ว่าไปเฝ้าดูตรงไหนมีวิธีเดียวคือฝึกดูลมให้ชำนาญเท่านั้นจิตยิ่งสงบเท่าไหร่ยิ่งจะเห็นรายละเอียดสิ่งเหล่านี้ชัดมากเท่านั้นถ้าพูดในหลักของปฏิบัติต้องพูดอย่างนี้นะอันนี้พูดถึงขั้นปฏิบัตินะคำตอบมันอยู่ในลมหายใจไม่สามารถที่จะตอบด้วยคำพูดได้นะต่อให้บอกไปก็ไม่มีทางเข้าใจเราต้องไปนั่งดูเองเป็นประสบการณ์ของเราเรียกว่าเป็นสมบัติของเรานะการฟังนี่เพียงแค่ความเข้าใจเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่ง่ายเท่านั้นนะการเข้าใจในส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นการเข้าใจธรรมะแต่จะให้เขาถึงที่สุดแห่งธรรมต้องน้อมนำไปปฏิบัติเท่านั้นจะไม่สามารถที่จะเข้าใจธรรมะทั้งหมดได้ด้วยการฟังนะแต่จะเข้าใจได้ในส่วนหนึ่งและนำไปสู่การปฏิบัติในส่วนหนึ่งหากเข้าใจในการฟังจะเอาประสบการณ์เก่าขึ้นมาเทียบเคียงเท่านั้นเองประสบการณ์ที่ตัวเองผ่านมาแล้วมาเทียบเคียงแล้วเห็นตรงกันนะเราก็จะเกิดความเข้าใจว่าถูกต้องนั่นคือความปรุงแต่งทั้งหมดมันต้องเห็นณขณะนั้นเลยณขณะปัจจุบันที่กำลังเฝ้าสังเกตดูอยู่มันละเอียดกว่านั้นมีอีกไหมอีกสักคำถามหนึ่งหมดเวลาแล้วไม่ให้ถามนะ
กราบนมัสการท่านครูบานะครับ ผมขอถามอยากให้ท่านครูบาอธิบายว่าขอเกิดเป็นชาติสุดท้ายนะครับ ผมไม่เข้าใจ ครับผม คำว่าขอเกิดเป็นชาติสุดท้ายคือชาตินี้นะความตั้งใจหรือเรียกว่าอธิษฐานจิต อธิษฐานจิต อย่างตัวครูบาเองเนี่ยมีความอธิษฐานจิตคำว่าอธิษฐานของครูบาไม่ใช่การอ้อนวอนขอ แต่คือความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวและแน่วแน่หรือเรียกว่าตั้งใจมั่นนะเหมือนดังที่พระพุทธเจ้าท่านอธิษฐานก่อนที่ท่านจะนั่งคูขาใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ท่านอธิษฐานว่ายังไงรู้ไหมนะหากเราไม่บรรลุเข้าถึงคุณวิเศษอันเป็นพุทธะต่อให้เลือดเราไหลจนสิ้นหยดสุดท้ายกายเราเหือดแห้งเราจะไม่ขอลุกจากบัลลังก์นี้เห็นไหมความเด็ดเดี่ยวในการตั้งใจของท่านนะคำว่าอธิษฐานนั้นจะหมายถึงความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวและแน่วแน่นะตัวครูบาเองก็อธิษฐานเหมือนกันนะชาตินี้เราจะขอเป็นชาติสุดท้ายเราจะถวายให้พระพุทธเจ้าสักชาติหนึ่งจะมีหรือไม่มีก็ตามมรรคผลนิพพานนี้ชาติหน้าจะมีหรือไม่มีก็ตามนะแต่ชีวิตที่เหลือนี้เราจะถวายให้กับพระพุทธเจ้านะจะขอเป็นผู้เดินตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามในสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านแสดงไว้นะอย่างสุดกำลังเลยนะชาติหน้าค่อยว่าเอาใหม่นะนี่คือการตั้งใจพูดง่ายๆคือจะเป็นจะตายเอาให้มันรู้กันไปเลยนะชีวิตนี้นี่คือความคำว่าขอให้เป็นชาติสุดท้ายทำตัวเองเหมือนประหนึ่งแขวนอยู่บนหน้าผามีวิธีเดียวที่จะรอดคือต้องปีนขึ้นไปให้มันสุดถ้าปล่อยมือคือตกตายเลยนะเขาเรียกว่าสร้างสถานการณ์บีบบังคับตนเองนี่แหละเรียกว่าขอเป็นชาติสุดท้ายเพราะครูบาเห็นโทษแห่งการเกิดต่อให้ร่ำรวยเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์นะก็หนีไม่พ้นความทุกข์ไม่เอาอีกแล้วนะถึงจะไม่ทุกข์ทางทรัพย์สินเงินทองก็มีเรื่องทุกข์แน่นอนนะไม่ว่าทางใดทางหนึ่งแม้แต่เล็กๆน้อยๆก็คือทุกข์ความไม่พอใจเพียงเล็กน้อยก็คือทุกข์ครูบาเห็นขนาดนั้นเลยนะทุกข์ไม่จำเป็นต้องทุกข์ถึงพัดภาครุ่นแบบหูยอกหักรักคุดล้มละลายไม่ต้องขนาดนั้นหรอกแค่ความไม่พอใจเหลือบมองเห็นแล้วไม่พอใจแค่นิดเดียวนี่ครูบาก็ไม่ทนกับมันแล้วไม่เอาแล้วนะเราจะไม่ขอให้มันมีทุกข์เหล่านี้อีกต่อไปในหัวจิตหัวใจเรานะสิ่งที่ครูบายังไม่รู้คืออะไรรู้ไหมคำสอนของพระพุทธเจ้าครูบาถึงออกมาบวชไงแต่เรื่องของโลกนะครูบารู้หมดแล้วนะครูบาเข้าใจแล้วว่าโลกนั้นคืออะไรแต่สิ่งที่ไม่รู้เลยคือคำสอนของพระพุทธเจ้านะก็เลยขอเสี่ยงในหนทางนี้ดูแหละนะเพราะทางนั้นเราเห็นแล้วเราวิเคราะห์หมดแล้วนะได้แค่นั้นเลยเหนื่อยตายเปล่านะครูบาก็ยังสงสัยอยู่ดีมันหลอกตัวเองไม่ได้นะความสงสัยในใจมันหลอกไม่ได้ว่าชาติหน้ามีไหมมันหลอกตัวเองไม่ได้เลยถ้าบอกว่าไม่มีก็ยังไม่แน่ใจถ้าบอกว่าไม่มีถ้าบอกว่ามีก็ไม่แน่ใจไม่มีคำตอบที่แท้จริงให้กับตนเองเลยนะทำอะไรก็ไม่สุดถ้ามันเชื่อเลยว่าไม่มีมันยังพอทำเร็วมันสุดเต็มที่ไปเลยนะครูบาคงไปเปิดบ่อนการพนันเปิดคาสิโนออนไลน์ทำอะไรที่มันได้เงินอย่างมหาศาลโดยไม่สนใจโลกเหมือนกันเพราะหัวครูบามันไปทางนั้นนะจริงๆมันสมองเรานี่ประเภทหาเงินนี่ง่ายมากเลยถ้าไม่ติดที่ว่าเราละอายบาปนะทีนี้ไอ้ตัวกลัวบาปนี่มันกั้นไว้ไม่ให้ทำมันก็เลยคับแค้นอยู่ในหัวใจเราเนี่ยเราบอกไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะพอเริ่มรู้จักธรรมะมากขึ้นโรงงานที่ทำนี่แทบจะเป็นมูลนิธิอยู่แล้วกำไรไม่ต้องพูดถึงมันแทบจะเป็นมูลนิธิอยู่แล้วจนแม่พูดว่า
แล้วพนักงานจะอยู่ยังไงคำพูดของแม่นะแม่บอกว่า แล้วพนักงานจะอยู่ยังไงก็บอกกูไม่เอาแล้วงั้นไม่ทำแล้วเพราะถ้าเราทำอีกเจ๊งแน่เราบอกเจ๊งนะยังไงก็เจ๊งนะไม่ใช่ไม่มีงานนะแต่ไม่มีกำไรบริษัทที่ไม่มีกำไรยังไงมันก็เจ๊งถูกไหมใจไม่เอาแล้วไม่ปรารถนาแล้วมันอยากนู่นอยากไปศึกษาธรรมะอยากได้ธรรมะนู่นไปนู่นนะมันพอใจไปอย่างนั้นน่ะรู้แล้วไม่ต้องบอกก็รู้ ถ้ามันไม่พูดมันแสดงว่าใช่แล้วคือนั่งอยู่ดีๆมันพูดไม่ออกนี่แสดงว่ามีอะไรมาหงำเราแล้วไม่เห็นตัวก็รู้ว่าหลวงตามาจึงมองหาไงใครวะมองหาก็จะปล่อยให้เป็นพระเอกนะพระเอกครูบาชัยวัฒน์นะไปไหนครูบาชัยวัฒน์ เอาแล้วเนาะนะมวยเปิดเวทีก็เปิดไปแล้วทีนี้ก็ปล่อยมวยคู่เอกเขาเล่นกันนะเราเป็นแค่นักมวยเปิดเวที สาธุ นะแล้วมีอะไรค่อยมาคุยกันนะเพราะว่าถ้าคุยกันส่วนตัวมันจะได้อะไรที่ลึกซึ้งกว่านะถ้าคุยอย่างนี้มันคุยพูดได้ไม่หมดเนาะ อ้าว